อันนี้เป็นดอกสมุนไพรฟันสิงโตนะคะออกดอกแล้วค่ะดอกสมุนไพรฟันสิงโตนะคะเอาไปเฮ็ดน้ำผึ้งได้นะคะทอดไข่เจียวหรือตากแห้งต้มเป็นชาได้เด้อจ้ะนี่นะคะเป็นดอกฟันสิงโตนะคะมีอยู่2ดอกค่ะเห็นไหมคะดอกฟันสิงโตค่ะลักษณะนะคะจะเป็นป้องๆแบบนี้เด้อจ้ะนี่นะคะส่วนใบก็จะเป็นต้นก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะถ้าออกดอกก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะใบเอาไปแกงขี้เหล็กได้นะจ๊ะส่วนดอกก็เอาไปเฮ็ดน้ำผึ้งเลยนะคะทำน้ำผึ้งทำไข่เจียวต้มเป็นชาดื่มนะคะสรรพคุณลดเบาหวานได้นะคะคนที่ชอบกินหวานนะคะมีสรรพคุณเยอะแยะเลยจ้าดอกฟันสิงโตนะคะออกดอกแล้วจ้านี่จ้ะมีอยู่2ดอกนะคะดอกแก่ก็มีค่ะดอกแก่นะคะดอกฟันสิงโตค่ะเป็นสมุนไพรนะคะ